ต้องมาโปรโมทหนังคนเดียวไม่เคยเลยอ่ะจริงเหรอปกติจะต้องมีคนช่วยพูดกลัวพูดไม่รู้เรื่องว่าแล้วกลัวน่ากลัวมากนิชามันกลัวอะไรก็ไม่รู้น้องนิชาไม่ต้องกลัวกลัวเรื่องอะไรนางบอกว่ากลัวไม่รู้จะพูดสบายอะไรเราเคยเจอกันใช่ป่ะน้องนิชาเราเคยเจอที่งานใช่ป่ะที่งานอีเวนต์ค่ะแล้วก็จำได้ว่าเดินเข้าไปบอกพี่โอ๊ตว่าพี่โอ๊ตหนูชอบพี่มากเลยอ๋อเหรองานรับรางวัลงานรับรางวัลงานอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วเป็นแบบเหมือนงานรับรางวัลแล้วเรานั่งข้างนั่งติดกันเลยเราก็ไม่ค่อยได้รู้จักดาราในวงการเนาะโอ้โหคนดีเลยยายโอ๊ตจริงๆกูรู้จักแต่แบบนักร้องไงแต่ว่าเข้าใจเขาเป็นแบบแต่น้องน่ารักมากเลยแบบเรียบร้อยสุดใช่หนูเจอพี่โอ๊ตน้อยมากพี่โอ๊ตมันก็ไม่ค่อยได้เจอใครเลยเอาจริงพี่ไม่ค่อยได้เจอใครนะพี่เจอคนน้อยเอางี้พี่อยู่ข้างบ้านอีพลอยอ่ะพี่ไม่ค่อยได้เจออีพลอยเลยก็จริงพี่ก็ไม่ค่อยเจอมันแล้วพอเจอใครพอเจอแฟนก็อยู่แฟนไงก็ใช่ไงจบเชี่ยแข็งแรงว่ะแข็งแรงแล้วว่ะแข็งแรงว่ะตอนแรกๆยังตอบไม่เต็มปากเต็มคำไม่มีแบบไม่มีสมกักมีเพราะว่ามันซ้อมมาหลาย EP แล้วแต่กว่าจะถึงจุดนี้นะเป็น10กว่าจะถึงกูชอบคนนี้เวลาล้มมันล้มดังดีพี่ขอยืดอีกสักปีได้ไหมอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งล้มโอเคทำไมหน้าแดงจังชายพูดกลับไหมเอาไหมล่ะสู้ไม่ได้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้27ค่ะยังเด็กอยู่เลยจริงหนูเข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่เพราะเหมือนไม่เห็นนานแล้วนะ17ค่ะ17หรอ10 ปีแล้วนะหนูเข้าวงการมาได้ไงคะมีคนไปชวนหรือว่าหนูมาแคสใช่เป็นคนเชียงใหม่ใช่ป่ะเป็นคนเชียงใหม่ค่ะเราก็แบบมีพี่ที่รู้จักกันเขารู้จักกับผู้จัดการตอนเนี้ยแล้วเขาก็เลยแบบถ่ายรูปเราให้พี่เขาดูเขาก็เลยบอกลองมากรุงเทพหน่อยดีอะไรเงี้ยพอมาเขาก็พาไปถ่ายโปรไฟล์แล้วก็เอาไปให้ช่อง3แล้วก็เซ็นเลยอะไรเงี้ยว้าวใช่ค่ะแต่ว่าสมัยก่อนอยู่เชียงใหม่อยู่ตลอดเลยเบสเชียงใหม่เลยหนูรู้จักไฮโซล้านนาบ้างไหมอยู่เชียงใหม่รู้จักไฮโซล้านนาไหมไฮโซลิศไฮโซพิษเคยได้ยินชื่อเทือกนี้ไหมไม่มีกาชัยนะคุณกาชัยอะไรเงี้ยเราพูดเหนือได้ไหมพูดได้ค่ะหนูเป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดเลยคืออู้กำเมืองเลยเหรอไหนเราอู้กำเมืองกับน้องเลยเราอู้ไม่เป็นเลยเราอู้งานเดียวทุกนี้พลอยเจอนิชาบ่อยค่อนข้างบ่อยแต่ว่าไม่เคยรู้ว่านิชาแบบพูดภาษาเหนือได้คิดว่าเป็นแบบรุ่นใหม่เหมือนยายเจที่แบบว่าพูดไม่ค่อยได้ขนาดนั้นไม่แต่ว่าสำเนียงหนูไม่ติดแบบไม่ติดเหนือเลยนะบางคนแบบว่าคนจากเชียงใหม่อะเราฟังพูดเราจะรู้ว่าคนนี้สำเนียงอย่างพี่1 อย่างเงี้ยรู้พี่นิวพี่จิ๋วอย่างเงี้ยพูดรู้เลยว่าเป็นคนเชียงใหม่มันจะมีบางคำที่มันติดหนูอาจจะแบบคุยกับพ่อแม่เป็นกลางค่ะแต่คุยกับตากับยายเป็นเหนือแต่จะมีความแบบพูดช้าตอนแรกเข้ามาในวงการแล้วแบบตอนทุกวันนี้ก็อาจจะยังพูดช้าอยู่ใช่พูดช้าเข้ามาในวงการจนแบบผู้กำกับหลายๆคนต้องบอกว่าแบบช่วยไปฝึกพูดให้มันเร็วขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนจังหวะการพูดหนูช้ามากอะค่ะพี่โอ๊ตกว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำแต่เราติดต่อนยอนหรือเปล่าเราติดแบบใช่แต่เรารู้สึกว่าเราปกตินะตอนอยู่เชียงใหม่แต่พอมาอยู่ที่นี่เรารู้สึกว่าแบบเราเป็นคนช้าไปเลยเข้าใจแล้วตอนนี้หนูก็คือคุณพ่อคุณแม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพด้วยป่ะหรือว่าหนูอยู่คนเดียวมีแม่กับน้องสาวย้ายมาอยู่ค่ะแต่ว่าพ่อตายายแล้วก็พี่ชายยังอยู่เชียงใหม่ไม่หนูเป็นคนเชียงใหม่วันนึงหนูย้ายมาอยู่กรุงเทพหนูไม่รู้สึกมันยากนะเพราะว่ากรุงเทพแม่งคือเมืองความไวแบบแค่พูดก็พูดไม่ทันเขาแล้วอ่ะแบบแต่นี่ดูเป็นแบบเชียงใหม่แท้ๆเลยนะพี่ชายอายุเท่าไอ้เจป่ะใช่ป่ะ27หนู27น่าจะโตกว่าคิดว่าโตกว่าเจปีหนึ่งใช่ไหมเคยเจอไอ้เจไหมไอ้เจไทยชีวิตเหมือนคนเมืองสุดๆนี่อยากจะบอกว่าพูดเลยอยากรู้เลยไม่คือตอนเรียนอ่ะเจเนี่ยเป็นที่เรื่องชื่อว่าหล่อใช่แล้วคือมันมีอยู่ปีหนึ่งที่หนูอ่ะไปเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียนเจโรงเรียนปริ้นนะคะใช่เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่นั่นก็ไปเรียนกับเพื่อนแต่ทีเนี้ยเจจะเป็นที่เรื่องชื่อมากตอนเย็นเพื่อนก็จะชวนกันไปรอดูเจขึ้นรถกลับบ้านเป็นตัวท็อปจริงเหรอไปรอดูเจ
ไม่ว่าเจคือรถ โอ้ กลับ ย บ้า เด็ก น เที่ย น่ารักนะ แล้วพี่ชายอยู่โรงเรียนอะไร อยู่เลยนา แน่นอน เออก็ เฮ้ยแต่ว่ามัน แหละ น่ารักนะมันเป็นความรู้สึกแบบเด็กมัธยมอ่ะ ใช่ กรี๊ดแบบกรี๊ด กรี๊ด แล้วแบบเป็นรอขึ้นรอ เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครเลยด้วยไปแอบดูผู้ชายหลังโรงเรียน แม่หนูไปแอบดูกับเพื่อนอยู่ หนูเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไรคะ ทองเนื้อก้าวค่ะ มาในอายุเท่าไหร่ ก็17แกะกล่องตอนนั้นเลย อ๋อ แกะ แรกเลย แกะกล่องเหรอ ใช่แกะกล่องตอนนั้นเลย ไปแล้ว ก็ ยากปะกับคนที่ไม่ได้เอา โอ้ แบบมาถึงแล้วเซ็นสัญญาเลย ต้องเทรน โอ้ ก่อนมาแล้วเล่นละครหรือเซ็นปุ๊บ เรียนค่ะแต่เหมือนเราก็ไม่ได้ย่อยดีหรอกตอนนั้นอ่ะ อ่าๆ มันคือยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลย อ่าๆ แล้วก็แบบเป็นความโชคดี แต่ก็เป็นความที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นมากในการที่แบบเล่นทองเนื้อก้าวเลย เจอพี่นุ่นพี่ป๋อเจมส์จิป้าแมว คือพี่ๆทุกคนตอนนั้นคือแบบเราเล่นกับลุงออฟอะค่ะป้าแดง โอ้โห แล้วหนูแบบเข้าฉากวันแรกคือแค่ยกมือไหว้พระยังหลายเทคเลยอะ มันเกรงไปหมดใช่ไหม มันเกรงมากมันไม่รู้ว่าอยู่ต่อหน้ากล้องเรา ต้อง มัน ยังไง มันไม่เคยอะค่ะ มันเลยโลกไปหมด แล้วมันหลายกล้องด้วยนะละครอ่ะมันบางทีแบบ แล้ว รับ สาย สอง ตา มุม ทุกคน สาม อะ แล้วเราก็เล่น กดดัน เราก็เล่นไม่รู้จังหวะใช่ป่ะแรกๆเพราะว่า ใช่ กล้องมันเยอะ ค่ะ เราอาจจะทำอะไรเร็วกว่าปกติ แต่ว่า อืม เจอเรื่องแรกเจอพี่ออฟแล้วก็น่าจะ แต่ก็เก่งขึ้นเลย เก่ นะ ง ถ้า เลย ถ้าเรื่องแรก อะ เจอแบบนั้นอ่ะ ก็ได้ทัศนคติดีๆ เกี่ยวกับการทำงานในวงการมาเยอะมากค่ะจากลุงออฟป้าแดง แต่พอมันเล่นจริงๆแล้วชอบป่ะครับชอบแบบ ชอบเล่นละค ทำงาน ร ใน ไห ว ม งการ ชอบเล่นละครไหม ตอนเนี้ยชอบค่ะแบบรักการแสดงมากๆ แต่ตอนแรกมันจะมีความแบบอยากเอาชนะ อยากทำให้ได้ก่อน อ่า อ๋อมันก็จะมีช่วงที่มันกระท่อนกระแท่นแบบ ใช่ที่เรา ไป ยังไม่ กอง เจ ก็ อ ไม่อยากไปกอง ใช่แบบยังไม่เจอจุดว่าการแสดงมันคืออะไรมันสนุกยังไงมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นความอยากเอาชนะมาก่อนว่าแบบต้องทำได้ดิวะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆ จนเฮ้ยเริ่มสนุกกับมันเริ่มเจอจุดที่ว่าแบบอ๋อมันรู้สึกแบบเมจิกโมเมนต์มันเป็นแบบนี้ จุดไหน อะไรอย่าง จุ เงี้ย ดไหนที่เป็นหนูเริ่มสนุกสักกี่เรื่องได้ละถึงแบบเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นเลย จำละครได้คือประมาณเรื่องเสน่ห์นางนิ้วค่ะ อ่า ก็คือกลับไปเจอกองลุงออฟอีกรอบ อ่า แต่ว่าเป็นพี่อู๋ธนากรกำกับอะ อ๋อ ค่ะเราเขาแบบมันเหมือนเป็นการแบบเล่นดราม่าเป็นละครชีวิตดราม่าครั้งแรกของหนูอะทุกคนเลยเคี่ยวมากกับการแสดงอะไรเงี้ยก็เลยได้เวิร์กช็อปเยอะทำกันบ้านเรียนเพิ่มเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ นี่อาจจะแบบว่าด้วยความที่กลับมาเล่นที่มันเป็นดราม่าด้วยอาจจะเป็นคนชอบเรื่องดราม่าหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบอินขึ้น ชอบเวดราม่าเหมือน ใช่ กัน ไหม ชอบแบบอะไรแบบดีๆลึกๆนิดนึงอะไรเงี้ย เอาแล้วละครกับหนังมันแตกต่างกันยังไง หนูเล่นหนังมากี่เรื่องแล้วอะ คือ เรื่องแรก จริง เลย ๆ เหร เป็น อ Ghost Lab เรื่องแร อ่า ก แต่ Ghost ว่า Lab อันนั้นไปแบบโผล่นิดนึง แล้วก็อาจจะยังไม่ใช่หนังที่ได้เข้าโรงเพราะตอนนั้นโควิดพอดีอะไร อ่า เงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นหนังโรงเรื่องแรก อ๋อ ใช่ หนังกับละคร ละคร ต่างกันเยอะป่ะ หนูว่าวิธีการทำงานกับวิธีการถ่ายทำต่าง แต่ว่าเรื่องคาแรคเตอร์เรื่องตัวละครอะไรเงี้ยไม่การทำการบ้านไม่ ไม่ต่าง คุณไม่รู้เรื่อง การทำการบ้านมันไม่ได้ต่างกันค่ะอย่าหัวเราะหนู ไม่หนูเป็นคนเมืองสุดๆเลยนะหนูไม่คือคนเชียงใหม่แบบโดยแท้เลยอะ เหมือน พูด ไอ้ ช้า เหมือน ๆพูดแบบ ไอ้พิมพ์ แล้วพอ พูดช้าๆแล้วพูดเบาแบบพูดช้าๆพูดเบา เหมือนพิมพ์ถาจริงชีจะมีฟิลแบบนี้เหมือนกันเฮ้ยพี่พิมถาคือรุ่นพี่ในดวงใจ ใช่ตอนอยู่เลดีนาเขาเป็นยุคที่พี่พิมถาแบบอยู่ซีซ่ากามิกาเซ่นิดนึง แล้วเขาป๊อปป่ะ ป๊อปปูล่ามากเขาสวยมาก ได้แล้วต้องโดนกูไล่พิมพ์ต้องโดนกู ๆเราเคยอยากเปลี่ยนไอดอลไหมเราเคยมีความ เออลองเปลี่ยนดูไหมคนนี้ จริงเหรอ ก็โอเคนะจริง ไม่ต้องพิมพ์ถาดีอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไม่ดีเลว ไม่คือเนื้อแท้มันดีแต่มันหลังจากมาเจอพวกพี่แหละ ๆตั้งแต่มันเป็นแฟนน้องพี่อะไร ชีวิตมันก็เปลี่ยนไป มีสีสันขึ้น ประหลาดๆ ใช่ใช่ใช่ มันสู้นะเดี๋ยวนี้ มันสู้ มั มัน น สู้ พยายามจะกินเหล้าสู้มันกิน มันสู้นะ มันกินโซจูใส่น้ำเปล่าบอกว่าแค่โซจูมันยังบางไม่พออีกเหรอกินโซจูใส่น้ำเปล่าบอกว่ากินงี้มันจะอยู่ได้ยาว แต่เดี๋ยวก็มีต่อแล้วหนังกับละครมันคือการถ่ายทำที่ไม่เหมือนกัน ใช่ใช่ แล้วมูดอะการเล่นอะ หนูว่าการเล่นก็เหมือนกันคือหมายถึงการทำกันบ้านมันเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาหา motivation หรือว่าทำไมตัวละครเป็นอย่างนั้นอยู่ดี ถึงละครคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเล่นเยอะกว่าใหญ่กว่าชัดกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วในทางนักแสดงเราก็ต้องเวิร์กแบบเดียวกันอยู่ดี ว่าเราต้องแบบสร้างเรื่องราวหาเหตุการณ์ความเป็นมาเป็นไปอะไรมันหนูว่ามันขาย
กัน แต่ว่าหนังมันต้องเล่นแบบซ้ำไปซ้ำมานะมันกล้องเดียวบางทีแบบ เดี๋ยวนี้ละครก็เล่นซ้ำแล้ว เขาเหรอเพราะว่าละครก็ เพราะว่าคัดบ่อย เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อ เพราะว่ากล้องกูใช้ดีใช้แบบใกล้ๆหนังเลยปะ เดี๋ยวนี้ก็แบบบางทีก็กล้องตัวเดียวหรือไม่ก็2ตัว แล้วก็เปลี่ยนขนาดเอาเรื่อยๆใช่ไหม ใช่ค่ะ3ตัวก็น้อยแล้ว หมายถึงว่าวิธีโปรดักชันก็จะเหมือนหนัง เหมือนหนัง ขึ้น เริ่ม ไป ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนเมืองนอกอ่ะเขาพอเขาเล่นทีอ่ะ2 ฉากในวันเดียวอ่ะแต่ว่าในระหว่างที่เมืองไทยอาจจะทำหลายๆฉาก เพราะว่าด้วยคิวด้วยแบบเวลาอะไรอย่าง ควา เงี้ ม ย คุ้มค่า ใช่ คอสติ้ง ใช่คอส อ๋อกับอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างคือละครวันหนึ่งถ่ายหลายซีนมาก อ่า ใช่บทพูดต่างๆ คือจ จำให้หมด ำให้เข้าหัวให้ได้เลย อ่า แต่ว่าหนังเรายังมีเวลาแบบ มัน ใช้ ไม่ เว ได้ ลากับมัน มันไม่แน่นขนาดนั้น หนูเคยเจอแม็กซ์สุดกี่ซีน ก็เต็ม ใน1 วัน 30 มั้งคะ โอ้ ถ้า โห เอาแบบ โอ้ ถ้า โห เอาแบบ แต่วันนั้นมันอาจจะมีซีนแบบย่อยๆเยอะอะไร เป็นซีน ซีนหน่ เล็ อย กๆเนี่ย ใช่ ซีนใหญ่ อาจจะเป็นซีเควนต์เดียวกัน แต่ว่าแยกย่อยหลายคัด บางอันอาจจะไม่ต้องพูด ใช่ค่ะ ใช่ปะ แบบอิโมชัน a ลอย่างเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยหรือวันที่เล่นคนเดียวอะค่ะ หนักนะ แกเป็นวันที่เขาเล่นคนเดียวด้วย 30 แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ชิลขึ้นไม่ถึง 30 แล้วอะน้อยมากค่ะ มาพูดถึงหนังหน่อยครับ จริง น้องชา วันนี้นิชามา มาโปรโมทหนัง หนังชื่อว่าอะไร 14 อีกครั้งค่ะ แล้วแกกลับมาบ้านทำไมตั้งเดือนหนึ่งอะ มีอะไรบอกได้นะเว้ย เป็นแฟนกันแล้วเหรอ เปล่า อ้าว อยู่ๆหายตัวไปอย่างงี้เป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ เยี่ยมเลย 14 ครั้ง อันนี้คือนิชาเล่นกับใครหรือเปล่า กับคุณนัทกิจริตแล้วก็เด็กๆอีกเด็กหมดเลย เด็กหมดเลยนะ แต่ว่าเขาต้องอายุประมาณ 14 กันทั้งหมด ใช่เขาก็ แต่อายุตรงกับเลขหนังเลย 14-15 ช่วงนั้น ใช่ค่ะใช่ 14-15 นี่เป็นวัยที่โคตรแสบเลยนะ 14 15เป็นวัยที่ทำอะไรอยู่วะ เขาบอกว่า 14-15 ของผู้ชายนี่คือช่วงจะเสียคนเลยอ่ะ กูหัวเกรียนอ่ะ ก็คือหัวเลี้ยวหัวต่ อ อ อกเทป โอ้โห เฮ้ย เหรอ 14 15 ไง กู ออกเทปเล ถ่าย ย โฆษณาชิ้นแรกแถวๆนั้นอะ 14-15 กูยังเตะบอล นี่น่า ตัวดำ จิ๋ ปี วมาก เริ่มทำงานกันเร็วมากเหมือนกันนะคะ 14-15 หนูว่า 17 หนูเร็วแล้วอะ ของพี่ออก ไม่ ที่ประาณ สมัยก่อนมันยังมีแบบแมวมองไง มันแบบแคสโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่เราก็บวกพูดไปเลยว่าเราหน้าตาดีแต่เด็กเราก็จะเราก็ไปเลยเราไม่ต้องไปเบาเราก็ไปเลย ไม่ได้ ผมก็หล่อตั้งแต่เด็กพอที่ฉันก็คือสวยตั้งแต่เด็ก แล้วมึ ฉัน ง ไม่ ล่ะ ได้ติดสวย ของ ใช่ ผมมัน ฉันเป็นทอมเลยค่ะตอนเด็กอ่ะ ผมมาเริ่มทำงานตอน30 อ๋อ ครับ แต่ของเราอ่ะสมัยก่อนมันคือต้องไปเดินสยามถูกปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันไม่ต้องไง มันเป็นฟิลแบบว่าส่งรูปไปเลยไงจากมือถือไง IG เดี๋ยวนี้ไม่ต้องส่งเลย สมัยนี้ล เดี๋ยว ง นี้ ไอจีตัวเอง ลง เลย จ พอ ริงๆเดี๋ยวมีคน หรือมีคนมาหา ใช่มองมาหาเอง จบ แล้ว 14 เราทำอะไรอยู่วะผมพลอยออกเทปของพี่โอ๊ตอะไรอ่ะ โอ้ยเฮียกูยังเป็นนักบอลโรงเรียนอยู่เลยตอนนั้นนะ แต่เห็นพี่โอ๊ตบอกมีเรื่องที่เล่าไม่ได้ 14 พูดเลยอยากฟังเลยเหรอ ตั้งแต่ม .1 ถึงม .6 เนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ใช้ชีวิตคือพี่คุ้มแล้ว ว้า พี่คุ้มแล้ว พี่โอ๊ตเล่าให้น้องฟังหน่อยดิ ตอนนั้นอ่ะยุคนั้นเหรอ พลอยจำเรื่องอันหนึ่งที่พี่โอ๊ตบอกว่าไปเตะอ่ะ เอางี้พี่นิชาพี่เกเรมากพี่เป็นเด็กเกเรสุดๆเลยเว้ยมีเรื่องมีราวกันในโรงเรียนแบบโต๊ะโรงอาหารเป็นโต๊ะยาวๆใช่ป่ะโต๊ะแบบโต๊ะยาวๆแล้วมีที่นั่ง2ฝั่งอ่ะ ค่ะ กินข้าวกลางวันเนี่ยคนก็เยอะๆก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็เหยียบเก้าอี้แล้วก็เหยียบขึ้นโต๊ะแล้วก็เตะ ฮะ เตะตั้งแต่ตอนกินข้าวอยู่นะเตะ เตะหน้า ข้าว เหรอ เตะ คะ ใช่ค่ะเตะหมดเลยค่ะ โอ้ยโห คุลิชิตแต่ว่ามันมีเรื่องกันมาก่อนนะหมายถึงว่ามันมีเรื่องกันมาก่อน อ่ามั มันมีเรื่อง มั กัน น มี มา แผ ก่อนลกันมาก่อน โฟคิง โอเค ไม่แต่เด็กในยุคนั้นมันคือสมมติย้อนไปของพี่อ่ะพี่คือโฟคิงจริง ๆ มันคือยุคแบบรอยต่อระหว่าง 90 มาต้น 2000 มันเป็นยุคที่อาชีวะมันกำลังบูมอ่ะ ใช่ยุค มันคือยุคนั้น คล้ายๆกัน แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคืออาชีวะกับขาสั้นเขาจะไม่ยุ่งกัน คือเขาจะมีกฎอยู่เขาจะมีกฎมนเทียนบานบางอย่างว่าเด็กอาชีวะจะไม่มีเรื่องกับเด็กขาสั้นแต่ว่าพูดถึงพอหนังอ่ะ14 ครั้งก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าในเจเนอเรชันเนี้ยเด็ก 14-15เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไร มันไม่เหมือนยุคเรานะ เพราะว่าอย่างหนังเรื่องนี้มันย้อนกลับไปยุคแบบ2,000 หน่อย 2,000 ต้นๆถูกไหม ค่ะ มันก็จะเป็นยุคพี่ที่แบบฟังเพลงต้องใช้เทป หมุน โอ้ตอนถ่ายแบบแฮปปี้มากเลย เอ อะ อ แล้ว เปิด แบบ เนื้อเพลงจาก
บวกเทป ใช่ใช่มันคลาสสิกไปหมดอะทุกอ เล่ ย่าน ง กีตาร์เปิดหนังสือหรือเปล่า เล่นกีตาร์เปิดหนังสือเพลง เออ อยากฟังเพลงอะไรก็ต้องไปซื้อเทปเปล่ามาแล้วก็รอ อืม ดีเจเปิดแล้วกดอัด ใช่ เอาไว้ฟัง ใช่ ใช่ แล้วยุคประมาณ อะไรเงี้ย 14-15 แถวนั้นอ่ะ ควง มันจะเริ่ม เทปเพื่อ มันจะเริ่ม rewind มีนี่ด้วย ใช่ มันเริ่มมีมีดีมีเริ่มมีเป็นแบบ เป็น CD เป็น ริ่ MD เป็น MD มินิดิสมินิดิสโคตรเลยนะยุคนั้นมันคือยุคโคตรคลาสสิกเลยอ่ะ ใช่ชอบมาก แล้วในหนังมันจะเห็นอะไรแบบนั้นด้วยป่ะ เห็นค่ะ เห็นก็คือเป็นชีวิตของเด็กสมัยนั้นเลยอะว่าแบบเล่นอะไรกันทำอะไรกันอยู่กับเพื่อนทำอะไรอะ หนูรับบทเป็นใครคะ หนูรับบทเป็นกิฟต์ค่ะ อ่าฮะ กิฟต์ก็ โอ้ จะ ชื่อก็สอง ชื่อก็สอง ชื่อก็2,000 สุ สุดๆ ด เลยนะ ๆสุดๆชื่อพลอยชื่อกิฟต์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ แนน โบ แนนเนี่ยแนน อะไรอ นี่ ย่างเงี้ย แนนนี่ชื่อโหลสุด ไม่มีหรอกนิชา ๆไม่มีนิชานี่คือรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่แล้ว ชื่อ2 พยางค์นี่คือรุ่นใหม่แล้ว เท่เกิน เจเลอร์ไม่มี ไม่มี เป็นเด็กแบบหัวดีอะฉลาดเก่ง เรียนเก่ง มีความแบบเป็นคนรักสงบมากขี้รำคาญนิดนึง แล้วก็แบบว่ามีความทะเยอทะยานสูงอะค่ะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเด็กที่แบบไล่ตามสิ่งที่คนในยุคนั้นมองว่าเป็นสิ่งที่แบบ ที่เจ๋ง ที่สำเร็จอะค่ะ อ่า แบบ คืออะไร เป็นหมอวิศวะ โอเค เรียนสายวิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห คือแบบ ยุคนั้นแม่ง ใช่ แม่นี่ถ้ารู้ว่าลูกคนไหนสอบติดแบบ หมอ เข้าไปเรียนหมอ อวด โชว์ ใช่ เข้าใจฟิล ใช่ แบบโอ้โห3 บ้าน 8 บ้าน ใช่แล้วกิฟก็เป็นเด็กที่แบบอยากจะประสบความสำเร็จตาม อ่า ที่สั พ่ ง อ ค แม่ ม บอก พ่อแม่ สังคมทำ มอง อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วแบบตัวเองไม่ใช่สายนั้นเท่าไหร่ แต่ตัวเองก็ต้องทำตาม เข้าใจ ที่พ่อแม่ เราก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจในตัว ภูมิใจ เราอะไรเงี้ยบางทีก็ลืมแบบมองตัวเองว่าตัวเอง ชอบไหม อะไร ชอบจริง จริง อุ้ยโคตรเลยอ่ะโคตรสมัยนั้นเลยอ่ะจริง ยุคนั้นแบบโอ้โหจะ เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ จะเป็นศิลปินนี่คือเป็นเรื่องยากมากนะ ๆ หนูโชคดีมากที่แม่แบบปล่อยมาก ส เล นับ ย ส นะ นุนใช่ไหม ใช่แล้วก็พี่คริสไปเรียนเต้นอ่ะแล้วโรงเรียนเขาคือโรงเรียนเต้นนะเว้ย ๆโรงเรียนเต้นเลยนะ เต้นเลยนะเว้ยไม่ได้สอนเรียนแบบอะไรอย่างอื่นนอกจากนั้นอ่ะสอนอย่างอื่นด้วยแต่ว่าเป็นรองอ่ะคือเต้นแม่งหลายชั่วโมงกว่า คือเป็นโรงเรียนที่ความดังทางด้านเต้น เออ พูดง่าย แล้วนิชาเด็กๆนี่ได้เรียนพื้นฐานแบบนี้ไหมเคยเรียนดนตรีไหม เรียนค่ะเคยเรียนเปียโนเรียน ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไม่ได้ เฮ้ยมันมีเครื่องดนตรีอะไรที่น้องเล่นได้นะ ไม่ได้ เอ้าใครวะ เฮ้ยน้องไม่ได้ ไม่ได้ หนูก็น่าจะตอบแบบว่าพอได้ค่ะไม่งั้นพอ ไม่ได้ค่ะ เพื่อนพี่เสียหน้าเลยเพื่อนพี่เสียหน้า กูเลย แล้วหนูไม่หักมุกมันเงี้ย กูเลย มันก็เสียหน้าเลย น้อง ใครวะ นี่พอพยายามจะย้ำอีกแล้วนะ เออ เอ๊ะแต่ เครื่องอื่นตอบไม่ได้ค่ะไม่ได้ พูดอะไรค่ะ พี่ชอบ เลิกถาม เหมือนพลอยอ่ะจำได้วันนี้ชาเล่นเลยอย่าง ไม่ค่ะ เอาแต่หนูเรียนเป็นโน อย่างเงี้ย เด็ก ใช่เคยเรียนเป็นโนเรียนร้องเพลงเรียนวาดรูป ๆ เรียน เต้น คอมเรียน สเปซสปาเหมือนกันนะเราไปทางสเปซสปาเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่จริงๆ แม่กูแบบไม่อยากให้ลูกว่างตอนเย็นหลังเลิกเรียน ก็จะจ้างครูที่โรงเรียนอ่ะ ให้เลิกเรียนแล้วมาสอนต่อ กูยังเคยเรียนคอมพิวเตอร์เลยอะ ใช่เรียน เล่นเกม คอมพิ พิ ว ม เตอร์ พ์ดีที่ยังรู้เล่นเกม อ๋อพี่สอนพิมพ์ดีด เหี้ยเอ้ย สอนพิมพ์ดีให้พิมพ์ดีดเร็ว กูเรียน เล่นๆ วาดรูป อย่าบอกว่าที่มีตัวหนังสือตกลงมาแล้วกด นั่นแหละ โอ้โหพีท คลาสสิกว่ะ คุณคือไฮโซล้านนาสุด ใช่วะ ๆเด็กๆกูดีดลูกแก้ว ไอ้เราไม่เคยเล่นเกมนั่นหรอ ไม่เคยบ้านไม่มี โอ้ย กูออกไปกระโดดยางกับผู้หญิงฝั่งตรงข้ามบ้านชอบมากเด็กๆแล้วก็เล่นหมากเก็บไอ้สัส มา โย เก น ล แบบว่า พี่โอ๊ตเล่นเหรอเก็บ เล่นหมากเก็บแต่บ้านพี่ไม่มีอะไรเล่นเพราะบ้านพี่โจนเด็ก เล่น ๆจะ มา มา เก กด ล โอ้โหเหมือนไฮโซล้านนากดคอมพิวเตอร์ว้าวขนลุกที่บ้านนี่ก็มีโขงช้างเลี้ยงช้างไว้นะ โอ้โหขนาดเลยเหรอ ออกจากบ้านขึ้นช้าง โอ้ย ขึ้นเสลี่ยง มีเสลี่ยงเหรอ ขึ้นเสลี่ยงเดิน ตกเย็นกินข้าวไปขัดโตกเหรอ ไฮโซล้านนาแล้วเรื่องราวมันในอีลุงตรงนางตรงไหนครับ มัน ในหนัง อีลุงตุงนังตรงที่ว่ากิฟต์เนี่ยคือด้วยความมาเรียนมหาลัยอะไรในกรุงเทพที่แบบเป็นมหาลัยชั้นนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอแบบวันหนึ่งก็กลับบ้านไปด้วยเรื่องอะไรบางอย่าง แล้ว มี พอ เหตุผลที่ต้องให้กลับบ้าน ใช่ค่ะที่เราต้องกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับไปอ่ะมันเลยต้องไปเจอต่อที่เป็นเพื่อนเก่า อ่า ก็คือนัด ก็คือคุณนัท ก็คือ พระเอก ใช่ก็ไปเจอกันแล้วสิ่งต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นไม่รู้เล่าได้หรือเปล่าแต่ว่าไปดูในโรงกัน แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งนะคะพี่เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยบางเหตุการณ์ที่เรารู้สึกแปลกว่า เราเคยสนิทกับเพื่อนคนเนี้ยคนหนึ่งอะแถวบ้านอะนานแบบสนิทมากเลยตอนเด็กๆอะ อืม แต่พอโตมาแล้วพอมันหายกันไปอะมันกลับมาต่อกันไม่ติดอะ ใช่แต่ เหมือนมันทำตัวไม่ถูกอะ ใช่แต่รู้นะว่าสมัยก่อน แต่รู้ว่า ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยกูเล่นกับมึงทุกวันเลย ใช่ กูสนิทกับมึงมากเลยแต่พอโตขึ้นมาแล้วพอจะกลับ หน้า ไป ตามันดูแปลกๆ มัน ไป เอ้ยกูจะ
มันสมก๊อกสมแก๊ก มัน อะ เข้ากันไม่ถูก แต่คำพูดอะยังเหมือนเดิมนะแบบกูมึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ในเรื่องเนี้ยมันก็จะมีเด็กๆ แก๊งเด็กๆ น้องชายเรา น้องชายต้อที่เป็นเพื่อนสนิทกัน แก๊งเด็กพวกนี้แหละที่จะพาเราไปแบบเอากำแพงออกอ่ะ มันก็คืออีแก๊งเด็กเนี่ยก็คือเหมือนย้อนเราไปในตอนเด็กนั่นแหละ ใช่ เป็นแบบเด็กๆรุ่นๆกันในตอนนั้น ซึ่งมันอาจจะมีคอนฟ lict บางอย่างที่มันทำให้เราสองคนแบบว่าไม่คุยกันอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ค่ะ แล้วหนังเข้าเมื่อไหร่คะ 12 ตุลา 12ตุลา เฮ้ยแต่หนังน่าดูหนังน่าจะเป็นหนังฟีลกู๊ดเนาะ ฟิลกู๊ดแน่นอน ใช่ไหมเชี่ยอยากดูชื่อเรื่องว่า 14 ครั้ง 14 ครั้ง เพลงมาเลยนะ โอ้โหพิเศษแน่นอน ใช้เพลงพิเศษป่ะครับ นี่มันไม่ใช่ยุคนั้นนะเด็กถ้ายุคนั้นต้องที่อะไรวะ Project H ค่ะ โอ้ใช่ค่ะแบ็คเฮดปางนักลิงถึงศักดิ์ค่ะ ซิลิฟูค่ะ โนตู ซิลิฟูค่ะซิลิฟู ซาร่า โนตูนค่ะ ใช่เลย เบลนี้ นันมิเลียค่ะ มึงจะหยุดยัง โปรเจกต์เอส พูดไปแล้วค่ะ โปรเจกต์เขาคือเบอร์หนึ่งจริง เขาตอนนั้นเลย14 นิชาทัน 2000 โปรเจกต์เอส เล ป่ะ ย ไม่ทัน ว่าทันเหรอต่อยใครไม่รักต่อยใครไม่สน โอ๊ยแต่เคยได้ยินเพลง ว้า ค่ะ ย เพลงเขาแบบเป็นอมตะ ว้าว เสียได้เลยนี่นิชาไปหักหน้าพออีก เนี่ แล้ ยว เอาแล้วอ่ะวันนี้2 รอบแล้วนะ 2 รอบแล้วนะ เหยียบย่ำมากอ่ะ ต่อไปเวลาเจอข้างนอกอีพลอยไม่ทักแล้วนะ หมอบอกเธอมาแซนนานเคย เอ ทำ อ ป่ะ อีพลอยเชิดใส่แล้ว เชิ นะ ญแล้วเชิญเลย ไปเจองานชาแนลพรไม่ทัน ไม่ทักแล้ว เฮ้ย คนนิชาใคร ใครคนนั้นหยิกมากเลย ทำไมหนูไม่รู้จักพี่ได้ยังไง ใคร โปรเจกต์เอสดังกันใจ เอาเอ้ยแต่ว่าเอางี้2 คนนี้เขาเคยขึ้นแล้วก็คือโตโน่กับนิชา2 คนเลย อ๋อใช่ เออ แต่เขาไม่เคยขึ้นคู่กัน ไม่ใช่แล้วนั่นในหัวในใจคิดว่ามันเกี่ยวต้นตี เกี่ยว เออไม่ ไม่ ต้นตีอะไร ไม่ใช่อีพลอยถามแก้เขินเรื่องเมื่อกี้ เพราะว่าอยู่ เหมือนประมาณว่าเอา เปลี่ คื ยน น เรื่องเปลี่ยนเรื่อง เหมือนประมาณว่าเอามึงแทงกู2 ทีมามึงแทงมึงคืน เดี๋ยวกูแทงมึงขอแทงมึงคืน กู ที แทงมึงคืนบ้างนิชา ในหัวคือคิดว่าโต มึง โน่ นี่มันเป็นคน มาแล้ว จิตใจมึงอาฆาตนะพออาฆาตนะ มีอาบาดมาก มึง นะ คือคนแบบ ไอ้เหี้ยเอาจริงนะนิชาเธอไม่ต้องกลัวเลย ตอนแรกน้องบอกกลัวว่าจะพูดไม่รู้เรื่องกลัวด้วยจะบอกอ๋อเดี๋ยวดูเลย จริงอีพลอยมึงเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้มึงคือคุณยายวรนาถนะ มึงกาเสียบข้างหลังนะ มึงกะแทง พอนิชาหันหลังทางเสียบ ทำไมพี่พลอยโดนเยอะจังเลย มันเป็นปกติกูโดนอยู่แล้ว ไม่มึงคายตะขาบ เขาลืมเขาแบบฮะ มึงคายตะขาบให้นิชาเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แล้วตัวโน้เขาไม่ขึ้นแน่ โตโน่เคย มึงรู้ว่ามึงแทงเรื่องนี้ได้มึงแทงเขา ไม่มี โอ้ยเยี่ยมึงแม่งคบไม่ได้หรอแม่งเยี่ยไปเยี่ยโชคดีนะเยี่ยเราพวกเราแม่งแค่ผิวเผิน โอ้โห แล้วหนูทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ เห็นไหมล่ะ นอกจากภาพยนตร์นอก พ จาก อ ภาพ คิด ย อน อก ตร์ ปุ๊บมาเลย ก็ มีละครมีอะไรอีกไหม ถ่ายละครค่ะ ถ่ายละครช่อง กี่เรื่องครับตอนนี้ 3 เรื่องเดียวค่ะ ช่อง 3 เล่นกับใครคะ คุณเจมมาค่ะ โอ้ เดี๋ยวนี้เล่นปีนกี่เรื่องครับ ปีละเรื่องถึง 2 เรื่องค่ะพี่วิทย์แบบ อ๋อโอเค ทีละเรื่องแบบทำทีละเรื่อง เคยรับมากสุดกี่เรื่องครับ คือมันเป็นช่วงแบบจะปิดอันนึงแล้วจะเปิดอันนึงอะค่ะมันเลยคาบเกี่ยวกันก็คือ 4 เรื่อง เคยเจอ7 วันการละครเลย ทั ป่ะ บกัน เจ็ดวันการละครเลยป่ะ 7 วันการละคร โอ้7 วันการละครเลยเหรอ 7 วันกันละค แต่ ร ตอนนานมากแล้วค่ะ มันดันแบบทับกันพอดี สี่เรื่ แล้ อ ว ง มันเลี่ยงไม่ได้ แล้วสมองเราคือต้อง มีลืมแล้วตื่นมาวันนี้แล้วก็ไปขับรถไป นี่กูเป็นใครวะ ไปกอง ที่ แล้ว แบบ เอ้ยกูตัวนี้กูต้องเป็นใครนะ ร้องไห้บนรถมากกว่า เหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหนื่อยว่าทำไมชีวิตต้องเหนื่อยขนาดนี้ แล้วตอนนั้นแบบเรียนมหาลัยด้วยอะ โอ้โห แล้วตอนนั้นเป็นบ้าแบบตั้งใจจะเกียรตินิยมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่ แล้วได้ปะ นี่แล้วเนี่ยเราบอกเราเรียนไม่เก่งเราก็พยายาม เอ เรียน อ อยู่ เราก็อยากได้ ชอบค่ะ เพราะเป็นวิชาที่ชอบ เป็นสาขาที่ชอบ เรี จ ยนอะไร ริง เอ่ย ๆเรียนแบรนดิ้งค่ะ ใช่ แล้วมันแพชชั่นมากมันเลยอยาก แต่ว่าพอดูสภาพตัวเองแล้ว รักษาสภาพจิตใจตัวเองก่อนดีกว่า รักษาสุขภาพตัวเองก่อนดีกว่า ถ้าหนูเรียนแบรนดิ้งงั้นพี่ขออนุญาตสอบถามนิดนึงเราจะรีแบรนดิ้งไอเดอะไดเวอร์นี่ยังไงได้บ้าง มันต้องเปลี่ยนคน โลโก้ก็เปลี่ยนแล้วเพลงรายการก็เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เหลือเปลี่ยนคนละหนูต้องช่วยพี่รีแบรนดิ้งนิดนึง ไอเดียคุณไอเดียถามน้องดีกว่า โห ไม่กล้าตอบ ก็เสียน้ำใจค่ะ กูโดนแบบพี่พลอย โอเคฝั่งไหนดีค่ะ ทางนั้นที่ 14 ครั้ง ค่ะ 14 ครั้งก็ฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยนะคะ ครับ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้แล้วก็ได้ย้อนกลับไปนึกถึงเมมโมรีของตัวเองตอน 14 อีกครั้ง โอ้อย่าลืมไปดูกันวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 12 ตุลา ภาพยนตร์เข้าแล้วก็ไปดูกันได้ เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ก็ได้อยู่ หนูพูดรู้เรื่องอยู่แล้ว ดูเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ